วันนี้ฉันอยากชวนคุณมองภาพหนึ่งที่เราคุ้นตาจนแทบไม่รู้สึกว่ามันพิเศษภาพของโต๊ะไม้กลมที่มีรอยถลอกตามกาลเวลาหรือโต๊ะสแตนเลสเย็นเหยียบในร้านริมทางกับข้าวหลายจานที่วางระเกะระกะแต่ดูลงตัวในความรู้สึกช้อนกลางที่วางนิ่งอยู่ตรงกลางจานและเสียงหัวเราะที่สอดประสานกันท่ามกลางกลิ่นหอมของพริกแกงและควันจากหม้อข้าวและนี่คือเรื่องไทยทั่วโลกพื้นที่ที่เรามองประเทศไทยผ่านสายตาของชาวต่างชาติอย่างลึกกว่าคำว่าอร่อยวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ต่างชาติหลายคนสังเกตเห็นทันทีเมื่อมานั่งกินข้าวกับคนไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติที่จัดจ้านซับซ้อนไม่ใช่แค่เรื่องสมุนไพรสดๆที่ให้กลิ่นบำบัดแต่มันคือวิธีการกินมันคือพิธีกรรมเล็กๆที่เราทำกันอยู่ทุกวันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจเป็นจังหวะชีวิตที่เราอาจไม่เคยหยุดตั้งคำถามว่ามันเริ่มมาจากไหนแต่คนข้างนอกมองเข้ามาด้วยความทึ่งในชุมชนออนไลน์อย่าง Reddit มีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนหนึ่งเขียนเล่าประสบการณ์ที่เปลี่ยนมุมมองของเขาไปตลอดกาลเขารู้สึกแปลกใจมากเมื่อเพื่อนคนไทยเริ่มสั่งอาหารจานที่1คือต้มยำจานที่2คือผัดผักจานที่3คือไข่เจียวและยังมีลาบปลาที่วางตามมาทั้งที่มากันแค่3คนเขาถามเพื่อนด้วยความซื่อตรงตามสไตล์คนยุโรปว่าทำไมเราไม่สั่งคนละจานทำไมเราไม่เลือกในสิ่งที่เราอยากกินที่สุดเพียงจานเดียวแล้วรับผิดชอบจานนั้นไปให้จบแต่คำตอบที่เขาได้รับกลับเรียบง่ายจนเขาต้องนิ่งไปครู่หนึ่งนั่นคือเพราะเรากินร่วมกันเขาเขียนต่อในกระทู้นั้นว่าในประเทศของเขาอาหาร1 จานคือขอบเขตส่วนบุคคลมันคือกรรมสิทธิ์ที่ชัดเจนพื้นที่ในจานคือพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่มีใครก้าวล่วงแต่ที่ไทยเขาสัมผัสได้ว่าทุกคนกำลังแบ่งปันพื้นที่เดียวกันเขาใช้คำว่า communal experience และเขาบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทันทีความรู้สึกแปลกแยกในฐานะคนต่างถิ่นหายไปทันทีที่ช้อนกลางเริ่มทำงานและส่งผ่านอาหารจานแล้วจานเล่าจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่งใน TripAdvisor มีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันรีวิวร้านอาหารไทยในกรุงเทพไว้อย่างน่าสนใจและลึกซึ้งว่าสิ่งที่เขาประทับใจที่สุดไม่ใช่รสชาติของต้มยำกุ้งที่เขาเคยอ่านในคู่มือท่องเที่ยวระดับโลกแต่มันคือช่วงเวลาที่ทุกคนยื่นจานเข้าหากันเขาบอกว่ามันทำลายกำแพงความเกรงระหว่างคนที่เพิ่งรู้จักกันได้อย่างประหลาดเพราะทันทีที่คุณแบ่งอาหารคุณไม่ได้แบ่งแค่พลังงานหรือสารอาหารเพื่อให้ร่างกายอิ่มแต่นั่นคือการที่คุณกำลังแบ่งปันความไว้ใจและการเปิดรับคนอื่นเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวที่สุดอย่างการกินซึ่งสำหรับเขามันคือก้าวแรกของการสร้างมิตรภาพที่แท้จริงนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากโต๊ะอาหารไทยไม่ใช่แค่ที่ดับความหิวโหยในยามเย็นแต่มันคือพื้นที่ทางสังคมพื้นที่ที่ความสัมพันธ์ถูกปรุงให้กลมกล่อมไปพร้อมกับรสชาติอาหารที่ผ่านการเคี่ยวกรำใน YouTube มีวล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเล่าว่าตอนแรกเขารู้สึกเกรงใจมากตามวัฒนธรรมที่ต้องสำรวมและเกรงใจผู้อื่นเขาไม่กล้าตักอาหารก่อนคนอื่นและรอให้เจ้าภาพเริ่มแต่เพื่อนคนไทยกลับบอกเขาด้วยรอยยิ้มกว้างว่าตักเลยไม่ต้องรอกินตอนร้อนๆนี่แหละคือที่สุดของรสชาติเขาหัวเราะแล้วบอกว่านี่เป็นมื้ออาหารที่ทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับเพื่อนใหม่ได้เร็วที่สุดเท่าที่เขาเคยเดินทางมาทั่วโลกเพราะความใจกว้างบนโต๊ะอาหารมันมีพลังดึงดูดใจอย่างประหลาดลองคิดดูให้ลึกกว่านั้นทำไมโต๊ะอาหารไทยต้องมีหลายจานทำไมเราถึงไม่จบบทสนทนาที่อาหารจานเดียวเหมือนในหลายประเทศนั่นเพราะวัฒนธรรมไทยให้คุณค่ากับความหลากหลายอย่างที่สุดบนโต๊ะของเราไม่มีจานใดเป็นพระเอกเพียงจานเดียวตลอดกาลทุกจานทำงานส่งเสริมกันและกันแกงอาจจะเผ็ดร้อนจนเหงื่อซึมผัดอาจจะเค็มกลมกล่อมยำอาจจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจนตื่นตัวแต่เมื่อทุกอย่างวางอยู่ตรงกลางทุกคนมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ชอบและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบ่งปันความอร่อยนั้นต่อให้คนข้างๆนี่สะท้อนอะไรในความเป็นเรามันสะท้อนสังคมที่ให้พื้นที่กับความแตกต่างสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องมีใครหายไปหรือไม่ต้องมีใครต้องฝืนกินในสิ่งที่ไม่อยากกินเพียงเพื่อความเกรงใจต่างชาติหลายคนเขียนตรงกันว่าโต๊ะอาหารไทยทำให้บทสนทนาไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติเพราะทุกครั้งที่มีคนพูดว่าลองจานนี้ไหมจานนี้เด็ดจริงหรือระวังนะจานนี้เผ็ดนิดนึงมันคือการเปิดประตูบทสนทนาที่ไม่ได้เตรียมการไว้อาหารจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งในบทความท่องเที่ยวของนักเขียนชาวฝรั่งเศส
เขาเขียนไว้ว่าการกินร่วมโต๊ะของไทยทำให้เขาเข้าใจคำว่าครอบครัวในความหมายที่กว้างขึ้นและอบอุ่นขึ้นแม้บางครั้งคนบนโต๊ะจะไม่ใช่ญาติทางสายเลือดเลยก็ตามแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวงข้าวมันเหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในวงกลมเดียวกันวงกลมที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบและเป็นวงกลมที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างนอกให้โดดเดี่ยวนี่คือพลังของการแบ่งปันที่ฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดและวิถีชีวิตของเรามาอย่างยาวนานเป็นความเอื้ออาทรที่แสดงออกผ่านจานกับข้าวถ้าเรามองในเชิงโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้นการกินร่วมโต๊ะต่างจากการกินจานเดียวอย่างสิ้นเชิงในเชิงจิตวิทยาการกินจานเดียวสร้างขอบเขตส่วนบุคคลที่ชัดเจนและแข็งแกร่งเป็นการตอกย้ำถึงตัวตนและความเป็นส่วนตัวแต่หลายจานกลางโต๊ะคือการสร้างพื้นที่ร่วมนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยเพราะในโลกปัจจุบันที่หลายสังคมเริ่มเน้นความเป็นปัจเจกนิยมมากขึ้นเน้นความสำเร็จส่วนตัวและการตัวใครตัวมันแต่โต๊ะอาหารไทยยังคงทำหน้าที่รักษาความรู้สึกของคำว่าเราเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นและอบอุ่นแม้ในวันที่โลกหมุนเร็วแค่ไหนก็ตามแม้แต่ในร้านเล็กๆริมทางที่มีเพียงพัดลมตัวเก่าหมุนเอื่อยๆหรือแม้แต่ในศูนย์อาหารที่ทุกคนดูรีบเร่งแข่งกับเวลาคุณจะยังคงเห็นภาพคนหลายวัยล้อมวงกันอย่างไม่เคอะเขินลูกหลานตักกับข้าวให้ผู้สูงอายุด้วยความเคารพเพื่อนฝูงเลื่อนจานแบ่งให้กันด้วยความสนิทสนมนี่คือภาพที่ต่างชาติถ่ายรูปและบันทึกไว้บ่อยที่สุดเวลามาเมืองไทยและพวกเขามักจะเขียนคำบรรยายใต้ภาพด้วยคำสั้นๆที่มีความหมายมหาศาลว่า This feels warm คำว่า warm ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความร้อนจากหม้อดินหรือไอร้อนจากเตาไฟแต่มันคือความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากความเอื้ออาทรบนโต๊ะอาหารความรู้สึกที่เงินซื้อไม่ได้ความรู้สึกอบอุ่นนี้กลายเป็นคำถามที่ชาวต่างชาติมักถามตัวเองว่าทำไมที่บ้านฉันถึงไม่มีแบบนี้นี่คือเสน่ห์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังสิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญกับตัวเองว่าเราเคยมองภาพนี้ด้วยสายตาแบบคนนอกบ้างไหมหรือเราเผลอชินชาจนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปในทุกมุมถนนจนลืมความหมายที่แท้จริงของมันไปถ้าวันหนึ่งความสะดวกสบายและสังคมที่รีบเร่งทำให้เราเลิกสั่งหลายจานถ้าวันหนึ่งเราเลิกแบ่งปันพื้นที่ตรงกลางถ้าเราต่างคนต่างกินในพื้นที่ของตัวเองเหมือนในหลายๆประเทศเราจะเสียอะไรที่มากกว่าแค่รสมืออาหารจานโปรดไปหรือเปล่าเสียงสะท้อนจากชาวต่างชาติคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยและบางครั้งเคยมองข้ามเพราะความใกล้ชิดแท้จริงแล้วคือสิ่งที่พิเศษและมีมูลค่าทางจิตใจสูงที่สุดในสายตาโลกความอบอุ่นในวงข้าวคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ต้องอาศัยงบประมาณมหาศาลหรือการปรุงแต่งแต่มันคือความจริงใจที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆหรือจานสังกะสีธรรมดาแต่มันมีค่าในความรู้สึกของคนที่แสวงหาการเชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ในสายตาของนักเดินทางที่รอนแรมไปทั่วโลกการได้ร่วมวงกินข้าวแบบไทยคือการได้รับเชิญเข้าสู่หัวใจของวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมันคือการยอมรับการให้เกียรติและการบอกไปในโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าคุณคือพวกเดียวกับเราคุณปลอดภัยที่นี่สิ่งนี้เงินทองมากมายก็ซื้อไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพียงแค่มีช้อนกลาง1 คันและกับข้าวไม่กี่อย่างที่วางเรียงรายกันอยู่เป็นความงดงามที่เกิดจากความเรียบง่ายอย่างแท้จริงลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าโลกนี้ไม่มีพื้นที่ตรงกลางให้เราได้แบ่งปันถ้าโลกนี้มีแต่จานอาหารของใครของมันบทสนทนาคงจะสั้นลงรอยยิ้มคงจะจางลงและความเข้าใจกันคงจะยากขึ้นโต๊ะอาหารไทยจึงเป็นเหมือนโรงเรียนสอนวิชาชีวิตสอนให้เรารู้จักการรอการให้และการแบ่งปันซึ่งเป็นคุณค่าที่โลกใบนี้กำลังโหยหาอย่างมากในปัจจุบันและเรามีมันอยู่ทุกวันในบ้านของเราเองสุดท้ายนี้ความภูมิใจในความเป็นไทยอาจไม่ได้อยู่แค่ในรสชาติที่ถูกปากคนทั่วโลกจนติดอันดับมหาอำนาจด้านอาหารหรือวัตถุดิบที่เลิศเลอหายากแต่อยู่ในวิธีที่เรานั่งล้อมวงกันในวิธีที่เราใส่ใจและสังเกตว่าคนข้างๆได้ชิมจานที่อร่อยที่สุดหรือยังและในวิธีที่เราดูแลกันผ่านอาหารจานแบ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี่คือรากเหง้าที่ทำให้เรายังคงเป็นเราในโลกที่หมุนไวและเปลี่ยนไปทุกวันจนบางครั้งเราอาจจะหลงทางแต่โต๊ะอาหารคือจุดที่ดึงเรากลับมารวมกันเสมอถ้าคุณชอบการมองประเทศไทยผ่านสายตาคนนอกแบบนี้และอยากจะค้นพบเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวธรรมดาไปพร้อมกับเราอย่าลืมติดตามเรื่องไทยทั่วโลกเพราะเราเชื่อว่าทุกเสียงสะท้อนจากทั่วโลกจะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นภาคภูมิใจมากขึ้น
และรักในสิ่งที่เรามีอยู่ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในทุกๆครั้งที่ได้ยินขอบคุณที่ร่วมเดินทางและนั่งร่วมวงไปกับเราในมื้ออาหารทางความคิดครั้งนี้หวังว่าคุณจะกลับไปมองโต๊ะอาหารที่บ้านด้วยหัวใจที่พองโตขึ้นสวัสดีค่ะ